ขั้นตอน Hard Reset กล่อง Playbox เพื่อกลับสู่ค่าเริ่มต้นจากโรงงานเพื่อแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเมื่อกล่อง Playbox ค้างหรือไม่ตอบสนองการทำงานขั้นตอน Hard Reset กล่อง Playbox Model S912 ขั้นตอนที่ 1 กดปิดสวิตช์กล่อง Playbox ที่อยู่ด้านหลังกล่องขั้นตอนที่ 2 ใช้อุปกรณ์ปลายแหลมจิ้มช่อง Reset ซึ่งอยู่ระหว่างพอร์ต USB ทั้ง 2 พอร์ตขั้นตอนที่ 3 กดอุปกรณ์ปลายแหลมค้างเอาไว้ห้ามปล่อยขั้นตอนที่ 4 กดเปิดสวิตช์กล่องขึ้นมาโดยยังคงจิ้มช่อง Reset ค้างไว้จนกว่าที่หน้าจอทีวีจะแสดงรูปหุ่นยนต์สีเขียวนอนหงายขึ้นมาขั้นตอนที่ 5 ใช้รีโมท Playbox กดคำสั่งเลือกไปที่ Wrap Data or Factory Reset ขั้นตอนที่ 6 ระบบจะสอบถามอีกครั้งให้เลือกเมนู Yes เพื่อยืนยันจากนั้นรอสักครู่หน้าจอจะกลับไปที่รูปหุ่นยนต์อีกครั้งขั้นตอนที่ 7 เลือกเมนูคำสั่ง Reboot System Now รอสักครู่จนกว่ากล่องจะบูตกลับขึ้นมาใหม่ขั้นตอนที่ 8 เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต AIS Fiber เพื่อเข้าใช้งานในกรณีต่อผ่าน LAN กล่องจะต่อให้อัตโนมัติแต่หากเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้กดรีโมทเลือกตั้งค่า Wi-Fi และเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต AIS Fiber สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคลิกเครื่องหมายมุมขวาบนที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับเพียงเท่านี้ก็สามารถตั้งค่า Hard Reset AIS Playbox รุ่น S912 ด้วยตัวคุณเองได้แล้วครับ